ปัดทอผัดขาวครับปัดขาวปัดทองยานวดเพื่อกระดูกส่วนเร็วกดขาวันไรเดินทางบ้านเป็นตะกร้าเลยค่ะมีหลายไส้ให้เลือกเลยนะคะเราคือต้องซื้อเพิ่มอีกอันหนึ่งนะลูกเพิ่มอีกไหมเหรียญ2 กล่องได้แวะครับอย่าจากไปจ้ะ
วันนะใส่ตู้เย็นไว้ได้3 วันทานได้พาเมียไปเที่ยวเนี่ยปีใหม่เนี่ยยังไม่ได้ยอดเดี๋ยวเมียผมไม่ได้ไปเที่ยวนะฮ่องกงโอเคเป็นมักเตะเลยนะฮ่องกงและนี่ฮะคุณนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีจ้ามาม่าญี่ปุ่นอร่อยครับพี่คุณพี่เสื้อขาวด้านหลังตะกร้าเมียไปเที่ยวเมียอยากกินสมบูรณ์โภชนา20 บาทดูโมจะไปต่อคิวเขามาเลยนะไปไหนเรื่องก็ไปรู้ฮัลโหล
สวัสดีครับ อะไรกันทุกคนนะ ขอบคุณนะขอบคุณ สวัสดีค่ะไปค่ะดูก่อนนะจ๊ะ อะไรคะคุณชิมไหมอะไรนะคะชิมไหมคะทานมากรู้แล้วว่าต้องอร่อยมาก มากเลยเหรอจริงป่ะไปแล้วก็อร่อยจริงๆไม่มาทุกวันอ่ะได้ไงจะพูดถึงมันร้อยนึงนะไม่เอาต้องครับผมได้ครับ อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ ชุดละ60 บาทครับ แต่น้ำจิ้มด้วยหรือว่าน้ำจิ้มต่างหาก น้ำจิ้มหนึ่งครับได้น้ำจิ้มหนึ่งครับครับเราซื้ออะไรแล้วพอสั่ง